ชายผู้เคยมีอำนาจล้นฟ้าเดินถือบาตรดินเผาขอเศษอาหารที่ชาวบ้านเหลือทิ้งริมถนนนี่คือการปราบพยศอัตตาที่รุนแรงที่สุดเมื่อกษัตริย์ผู้สูงศักดิ์ต้องกลืนกินความเน่าเปื่อยเพื่อแลกกับสัจธรรมเขาจะเอาชนะความอยากที่ฝังรากลึกและกล้าปฏิเสธข้อเสนอยกเมืองให้ครึ่งหนึ่งได้อย่างไรและการฝึกสมาธิขั้นสูงสุดที่คนทั้งโลกกราบไหว้ทำไมถึงกลายเป็นเพียงยาชาระงับกิเลสชั่วคราวสำหรับเขามารับชมกันต่อกับเรื่องราวปฏิเสธราชันและทางตันของสมาธิหลังจากการจากลาที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานทีสิทธัตถะในชุดนักบวชสีฝาดก้าวเดินเข้าสู่แคว้นมคธเพียงลำพังเท้าเปล่าที่เคยเหยียบย่ำบนพรมไหมอันนุ่มนวลบัดนี้ต้องสัมผัสกับกรวดหินที่แหลมคมและดินโคลนเขามุ่งหน้าเข้าสู่กรุงราชคฤห์เมืองหลวงที่รุ่งเรืองที่สุดเพื่อปฏิบัติกิจของนักบวชคือการเที่ยวขออาหารประทังชีวิตชาวเมืองที่กำลังสัญจรไปมาต่างหยุดชะงักและเบิกตากว้างเมื่อเห็นนักบวชหนุ่มที่มีท่วงท่าสง่างามดุจราชสีห์ผิวพรรณที่ผุดผ่องและรัศมีที่แผ่ออกมาทำให้ผู้คนต่างพากันสงสัยว่าเทวดาองค์ใดแปลงกายลงมาสิทธัตถะเดินถือบาตรดินเผาด้วยความสงบนิ่งเข้าไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านของชาวบ้านเพื่อรอรับเศษอาหารชาวบ้านต่างพากันนำอาหารเท่าที่มีมาใส่ในบาตรจนเกือบเต็มซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าวบูชาและแกงที่เหลือทิ้งจนเริ่มส่งกลิ่นบูดเน่าเมื่อได้อาหารจนพอเพียงเขาจึงเดินไปนั่งที่ใต้ร่มไม้ริมเชิงเขาเพื่อเตรียมกินอาหารมื้อแรกในฐานะขอทานอย่างโดดเดี่ยวทันทีที่เปิดฝาบาตรกลิ่นเหม็นของอาหารที่ปนเปกันจนดูน่ารังเกียจก็พุ่งเข้าปะทะจมูกอย่างรุนแรงสัญชาตญาณกษัตริย์ภายในตัวเขารู้สึกขยับขย่อนจนแทบจะอาเจียนออกมาน้ำย่อยในกระเพาะปั่นป่วนด้วยความรังเกียจเมื่อเห็นก้อนข้าวที่เน่าเปื่อยและเปื้อนคราบน้ำแกงที่บูดจิตใจเริ่มเกิดการต่อสู้กันอย่างหนักระหว่างความยึดติดในความสุขสบายกับอุดมการณ์ใหม่สิทธัตถะจ้องมองอาหารเน่าเหล่านั้นและบอกกับตัวเองว่านี่คือบททดสอบแรกในการทำลายอัตตาเขาใช้มือตักข้าวบูดเน่าเข้าปากทีละคำฝืนกลืนความขยะแขยงลงไปในลำคอด้วยความอดทนขั้นสูงสุดความรู้สึกผะอืดผะอมกลายเป็นสมรภูมิที่เขาต้องใช้กำลังใจทั้งหมดในการเอาชนะความอยากเขากลืนอาหารมื้อนั้นจนหมดบาทเป็นการประกาศชัยชนะเหนือรสสัมผัสที่เคยพันธนาการเขาไว้มาตลอดชีวิตตอนนั้นเองข่าวเรื่องนักบวชผู้สง่างามดุจเทพเจ้ามาปรากฏตัวในเมืองรั่วไหลไปถึงหูของพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์ผู้ครองแคว้นมคธพระเจ้าพิมพิสารสั่งให้จัดขบวนทหารม้าและรีบเสด็จมายังเชิงเขาปันทวะเพื่อตรวจสอบความจริงด้วยพระองค์เองทันทีที่ทอดพระเนตรเห็นนักบวชหนุ่มกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงกับตกตะลึงในบารมีที่แผ่ออกมาจนต้องรีบลงจากหลังม้าพระเจ้าพิมพิสารจำได้ทันทีว่าชายตรงหน้าคือเจ้าชายสิทธัตถะทายาทผู้ยิ่งใหญ่แห่งสากยวงศ์กษัตริย์มคธเดินเข้าไปหาด้วยท่าทีที่อ่อนน้อมและพยายามโน้มน้าวให้สิทธัตถะเลิกทำความลำบากให้แก่ตัวเองพระองค์มองดูจีวรที่เปื้อนฝุ่นและบาทดินที่ว่างเปล่าด้วยความรู้สึกเสียดายในพละกำลังและวัยหนุ่มพระเจ้าพิมพิสารยื่นข้อเสนอที่ไม่มีใครในโลกกล้าปฏิเสธคือการแบ่งแผ่นดินแคว้นมคธที่รุ่งเรืองให้ครอบครองครึ่งหนึ่งทันทีจงกลับมาเสวยสุขเถิดสิทธัตถะท่านจะมาลำบากในป่าปานซากศพเช่นนี้เพื่ออะไรกษัตริย์พิมพิสารเอ่ยถามด้วยความห่วงใยแต่สิทธัตถะกลับจ้องมองกษัตริย์ด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและมั่นคงดุจภูเขาหินที่ไม่หวั่นไหวเขาขอบใจในความหวังดีแต่ยืนยันว่าอำนาจและการครองเมืองคือคุกที่เขาเพิ่งจะพังทลายออกมาได้สำเร็จสิ่งที่ท่านเสนอคือความสุขที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่สิ่งที่เราหาคือความอมตะที่ไม่รู้จักตายสิทธัตถะกล่าวตอบอย่างนุ่มนวลคำพูดนั้นทำให้กษัตริย์พิมพิสารต้องนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ด้วยความนับถือในอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าราชบัลลังก์ทุกแห่งกษัตริย์พิมพิสารจึงขอให้คำมั่นสัญญาว่า
หากสิทธัตถะบรรลุสัจธรรมที่ตามหาเมื่อใดขอให้กลับมาสอนธรรมแก่พระองค์เป็นคนแรกสิทธัตถะรับคำสัญญานั้นด้วยรอยยิ้มที่สงบก่อนที่ขบวนทหารของกษัตริย์จะค่อยๆเคลื่อนตัวกลับเข้าเมืองไปอย่างเงียบเชียบไม่นานสิทธัตถะมุ่งหน้าสู่สำนักของอาลารดาบทกาลามโคตมหาดาบทผู้มีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องการฝึกสมาธิจิตที่ล้ำลึกเขาฝากตัวเป็นศิษย์และเริ่มเรียนรู้วิธีการควบคุมจิตใจที่ซับซ้อนตามแบบฉบับของฤาษีดาบทในยุคโบราณด้วยสติปัญญาที่เป็นเลิศและอัจฉริยภาพที่ติดตัวมาเขาใช้เวลาเพียงไม่นานในการฝึกฝนสมาธิจนก้าวล่วงวิชาของศิษย์ทุกคนเขานั่งขัดสมาธินิ่งสงบอยู่ท่ามกลางป่าลึกบังคับจิตให้วางเฉยต่อสิ่งเร้าภายนอกจนร่างกายไม่ไหวติงดุจก้อนหินสิทธัตถะดำดิ่งลงสู่สมาธิขั้นสูงที่เรียกว่าอากินจัญญายตนะหรือสมาธิขั้นที่ 7ซึ่งเป็นสภาวะแห่งความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลยในสภาวะนั้นจิตของเขาดับสนิทจากความวุ่นวายความทุกข์ทั้งหมดดูเหมือนจะมาลายหายไปในความเงียบสงัดอาลารดาบทตกตะลึงที่เห็นศิษย์ใหม่สามารถบรรลุถึงจุดสูงสุดของสำนักได้ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์มหาดาบทชราถึงกับเอ่ยปากขอให้สิทธัตถะอยู่ช่วยดูแลสำนักและปกครองเหล่าศิษย์ในฐานะอาจารย์ร่วมกันกับตนแต่ทว่าเมื่อสิทธัตถะออกจากสมาธิมาสู่โลกความเป็นจริงเขากลับพบว่าความโกรธความโลภและความทุกข์ยังคงแอบซ่อนอยู่เขารู้สึกว่าสมาธิที่เพิ่งเรียนมานั้นเป็นเพียงแค่ยาชาที่ช่วยระงับความเจ็บปวดไว้ได้เพียงชั่วคราวขณะอยู่ในฌานเท่านั้นเมื่อใดที่สมาธิเสื่อมลงความทุกข์ก็กลับมาเล่นงานเราใหม่เหมือนเดิมนี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ที่แท้จริงสิทธัตถะตัดสินใจลาอาจารย์อาลารดาบทและก้าวเดินต่อไปเพื่อค้นหาคำตอบที่ลึกซึ้งกว่าสมาธิที่ว่างเปล่านี้ให้ได้ในเร็ววันสิทธัตถะออกเดินทางต่อจนถึงสำนักของอุทกดาบทรามบุตรมหาฤาษีผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทุกแว่นแคว้นเขากราบฝากตัวเป็นศิษย์และเริ่มต้นฝึกฝนสมาธิจิตที่ละเอียดอ่อนและล้ำลึกยิ่งกว่าที่เคยเรียนมาด้วยความมุ่งมั่นที่แรงกล้าเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่วันก็สามารถบรรลุถึงขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะหรือสมาธิขั้นที่ 8นี่คือจุดสูงสุดของสมาธิจิตที่มนุษย์ในยุคนั้นจะสามารถทำได้เป็นสภาวะที่จิตสงบนิ่งจนเหมือนไม่มีความจำแต่ก็ยังมีอยู่อุทกดาบทตกใจและเลื่อมใสในอัจฉริยภาพของศิษย์หนุ่มคนนี้เป็นอย่างมากจนถึงขั้นประกาศยกย่องเขามอบตำแหน่งเจ้าสำนักและอำนาจในการดูแลเหล่านักบวชทั้งหมดให้แก่สิทธัตถะอุทกดาบทหวังจะรั้งตัวมหาบุรุษผู้นี้ไว้เป็นเกียรติยศสูงสุดของสำนักชั่วนิรันดร์แต่ในขณะที่กำลังเสวยความสงบในฌานสมาบัติสิทธัตถะกลับตระหนักถึงความจริงที่น่าตกใจบางอย่างเขารู้สึกได้ว่าสมาธิที่ยิ่งใหญ่นี้ทำหน้าที่เพียงแค่กดทับกิเลสเอาไว้ชั่วคราวมันเหมือนการเอาหินก้อนใหญ่ไปทับกอหญ้าที่รอวันเติบโตขึ้นมาใหม่ทันทีเมื่อยกหินออกเมื่อเขาออกจากสมาธิความทุกข์และความกังวลใจก็ยังคงตามมารังควานเหมือนเงาตามตัวสิทธัตถะตัดสินใจกล่าวขอบคุณและปฏิเสธตำแหน่งเจ้าสำนักที่ผู้คนต่างพากันอิจฉาอย่างไม่ใยดีเขามุ่งหน้าก้าวเดินออกจากสำนักที่หรูหราและมั่นคงมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกเพื่อค้นหาทางรอดที่แท้จริงด้วยตัวเองตอนนั้นเองสิทธัตถะเดินเท้าเปล่าผ่านป่าเขาลำเนาไพรไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคมที่แห่งนี้มีความเงียบสงัดและงดงามดุจสวรรค์กลางป่าที่ตัดขาดจากความวุ่นวายของโลกภายนอกเขาทอดพระเนตรเห็นแม่น้ำในรัญชราที่น้ำใสสะอาดไหลผ่านมีชายหาดทรายขาวนวลตาและร่มไม้ที่หนาครึ้มที่นี่คือชัยภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการทำสงครามขั้นแตกหักกับกิเลสภายในใจเขาตัดสินใจที่จะหยุดพักและเริ่มค้นหาวิธีการใหม่ๆที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวกลุ่มนักบวช5 คนที่เดินรอนแรมมาไกลก็ปรากฏตัวขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำนักบวชกลุ่มนั้นคือปัญจวัคคีย์นำโดยโกณฑัญญะพราหมณ์หนุ่มที่เคยทำนายไว้ว่า
สิทธัตถะจะได้เป็นมหาศาสดาพวกเขาออกตามหาสิทธัตถะมาเป็นเวลานานด้วยความศรัทธาอันเปี่ยมล้นเมื่อเห็นท่าทางที่สง่างามและเด็ดเดี่ยวของอดีตเจ้าชายพวกเขาก็ยิ่งเชื่อมั่นในคำทำนายของตนเองเหล่าปัญจวัคคีย์ต่างพากันคุกเข่าลงยอมรับในบารมีและขออาสาเป็นผู้ดูแลปรนนิบัติอย่างใกล้ชิดสิทธัตถะน้อมรับความหวังดีนั้นเพื่อให้ตนเองได้มีเวลาทุ่มเทให้กับการบำเพ็ญเพียรอย่างเต็มที่โดยที่เหล่านักบวชทั้ง5ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังจะได้เป็นพยานในการทดลองที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่นานมหาบุรุษประทับนั่งริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราและเริ่มทบทวนเส้นทางทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตความสุขสบายสูงสุดในพระราชวังไม่ได้ช่วยให้รอดพ้นจากความแก่ความเจ็บและความตายและการฝึกจิตจนถึงสมาธิขั้นสูงสุดของโลกก็ยังไม่ใช่คำตอบที่จะดับทุกข์ได้อย่างถาวรเขาครุ่นคิดว่าหากความยึดติดในร่างกายนี้คือรากฐานของความอยากทั้งปวงหนทางเดียวที่จะเอาชนะมันได้อาจจะต้องใช้วิธีทำลายความสะดวกสบายของร่างกายนี้ให้สิ้นซากเขาตัดสินใจที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่เรียกว่าทุกขกริยาหรือการบำเพ็ญตบะขั้นรุนแรงสิทธัตถะตั้งสัจจะอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะท้าทายสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ในทุกมิติเขาเตรียมใจที่จะใช้ความเจ็บปวดเป็นเครื่องมือในการเค้นเอาสัจธรรมออกมาจากส่วนลึกของวิญญาณมหาบุรุษหลับตาลงและสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความทรมานที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแม้จะบรรลุสมาธิขั้นสูงสุดที่โลกยุคนั้นจะให้ได้แต่สิทธัตถะกลับพบว่ามันเป็นเพียงทางตันที่ไม่อาจดับทุกข์ได้อย่างถาวรเขาจึงตัดสินใจก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการทรมานตัวเองอย่างบ้าคลั่งเพื่อท้าทายขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจในสมรภูมิที่แลกมาด้วยลมหายใจคำถามคือความเจ็บปวดที่รุนแรงถึงขั้นกระดูกโผล่พ้นผิวหนังจะสามารถเค้นเอาสัจธรรมออกมาได้จริงหรือมหาบุรุษที่ทรมานตัวเองจนสลบเจียนตายจะรอดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชได้อย่างไรในวันที่ร่างกายปฏิเสธลมหายใจเตรียมพบกับตอนต่อไปสมรภูมิทุกขกิริยาและการสลบเจียนตายเมื่อเสียงดนตรีปริศนาจากสวรรค์ดังขึ้นเพื่อเปลี่ยนความคิดและการตัดสินใจกินข้าวเพียงมื้อเดียวจะทำให้เขาต้องสูญเสียผู้ติดตามทั้งหมดไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมก้าวเข้าสู่สมรภูมิแห่งการตื่นรู้ไปด้วยกันห้ามพลาดเด็ดขาด